สวัสดีค่ะลินนิงนะคะเดี๋ยววันนี้ลินจะมาอธิบายวิธีการลงสีน้ำของลินนะคะภายในคลิปนี้เราก็จะมาอธิบายอุปกรณ์ที่ลินใช้โดยละเอียดนะคะและลินก็จะมาอธิบายวิธีการลงสีน้ำในภาพฮิการิจังภาพนี้คร่าวๆนะคะก็จะอธิบายเป็นโปรเซสไปค่ะก่อนอื่นเลยแล้วก็ขอมาเริ่มกันที่อุปกรณ์ที่ลินใช้นะคะเริ่มแรกก็ยี่ห้อสีน้ำที่ใช้ค่ะก็มีชินฮัน PWC อันนี้ซื้อแบบเซตTint Color B Set ค่ะจะเป็นสีที่ออกพาสเทลหน่อยๆนะคะต่อมาก็เป็นยี่ห้อของ Camel Watercolor นะคะอันนี้จะเป็นยี่ห้อจากอินเดียค่ะเป็น Artist Grade นะคะสำหรับ Professionalจะเป็นสีที่มีความคงทนต่อแสงกว่าสีแบบมือสมัครเล่นทั่วไปค่ะเวลานำไปลงสีบนกระดาษเกรดดีๆก็จะได้สีที่สดกว่าสีของยี่ห้อมือสมัครเล่นด้วยค่ะอีกสีหนึ่งที่ใช้ก็คือเป็นสีอีโคไลน์นะคะเป็นสกายบลูค่ะและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือสีโปสเตอร์สีขาวค่ะเอาไว้แก้งานเวลาลงผิดสำหรับพื้นที่บนภาพที่เราวางแผนว่าจะให้เป็นสีขาวอยู่แล้วเราก็จะใช้กาวกั้นสีน้ำอันนี้ลงทับลงไปก่อนนะคะการใช้กาวกั้นสีน้ำลงทับไว้ก่อนกับการที่เราจะใช้โปสเตอร์สีขาวลงทับที่หลังมันจะก่อให้เกิดเอฟเฟกต์ที่แตกต่างกันนะคะเพราะว่าสีขาวที่เราได้จากการเว้นสีเนี่ยมันจะทำให้เกิดลูกเล่นของความโปร่งใสแล้วก็เห็นลายกระดาษที่ชัดเจนมากกว่าแต่ถ้าเราใช้โปสเตอร์สีขาวลงทับลงบนสีที่เราเคยลงอีกทีนึงค่ะมันจะไม่เห็นลายกระดาษแต่ว่ามันจะเห็นเป็นลายขรุขระของตัวสีโปสเตอร์เองค่ะซึ่งมันจะไม่สวยเท่าสีโปสเตอร์ขาวก็เลยเหมาะสำหรับการแก้ไขงานที่เราเผลอทำพลาดไปมากกว่าค่ะต่อมาก็คืออุปกรณ์ที่เราจะใช้คู่กับกาวกั้นสีน้ำนะคะก็จะมีเป็นยางลบกาวกั้นสีน้ำโดยเฉพาะค่ะก็ในงานของลินเนี่ยจะใช้ตัวกาวกั้นสีน้ำเยอะแล้วถ้าใช้มือถูทั้งภาพเนี่ยมือน่าจะลายมือหายก่อน อีกอันนึงก็คือเป็นผู้กันสำหรับเอาไว้ทากาวกั้นสีน้ำโดยเฉพาะนะคะเพราะว่าถ้าใช้ผู้กันทั่วไปเนี่ยขนมันจะเสียง่ายมากแล้วก็เราต้องมานั่งทำความสะอาดกาวที่แห้งติดขนอีกคือมันเอาออกยากมากเลยค่ะขอบอกก็ซื้อมามี2ขนาดแล้วก็เอามาถ้าอันเล็กเนี่ยเราก็เอามาใช้ลงเป็นรายละเอียดแล้วก็อันใหญ่ก็คือพื้นที่ใหญ่ๆที่เราอยากจะลงกาวกั้นสีน้ำทับลงไปนะคะอันต่อมาก็คือสมุดสเก็ตบุ๊กสำหรับสีน้ำนะคะอันนี้ซื้อมาจากจีนอะไรนะยี่ห้อ Potented ในส่วนของกระดาษในเล่มก็จะเป็นแบบเรียบนะคะแล้วก็มีความหนาเป็น300 กรัมค่ะก็คือรองรับจำนวนน้ำได้เยอะค่ะลายกระดาษมันก็ไม่แย่เท่าไหร่แต่ว่าประเด็นก็คือตัวเนื้อกระดาษเนี่ยมันจะติดเหลืองนิดนึงนะคะก็ต้องมานั่งปรับเอาในคอมพิวเตอร์ถ้าไม่อยากให้ภาพออกเหลืองมากต่อมาก็คือปากกาจุ่มหมึกซึมนะคะก็อันนี้ซื้อแบบด้าม G Pen จากญี่ปุ่นแล้วก็ซื้อหัวชนิด N120 มาค่ะหน้าตาประมาณนี้สำหรับหมึกซึมในภาพนี้ก็จะมีใช้อยู่3สีด้วยกันค่ะก็คือเป็นสีดำแล้วก็สีบลูเบอร์รี่แล้วก็สีน้ำตาลค่ะในส่วนของตัวหมึกสีดำนี้จะเป็นยี่ห้อเปาเคอร์กดมาจากจีนเหมือนกันในตัวร้านเขาบอกว่ากันน้ำแต่ว่าจริงๆพอเอามาลงแล้วมันไม่ค่อยกันน้ำเท่าไหร่ต่อมาก็คือสีบลูเบอร์รี่ของทราโมนะคะอันนี้ก็กดมาจากจีนเหมือนกันร้านบอกว่ากันน้ำก็อันนี้กันน้ำของจริงค่ะอันนี้ใช้ได้ส่วนสีน้ำตาลนี่ก็เป็นยี่ห้อเดียวกันค่ะยี่ห้อทราโมในส่วนของผู้กันลงสีน้ำของลินจะใช้เป็นขนธรรมชาติหมดเลยนะคะก็คือเป็นขนจากขนสัตว์อะค่ะมีผู้กันอยู่2ตัวที่เอาไว้ลงแบบ
ลงสีโดยเฉพาะนะคะก็คือลงแล้วมันจะได้ขอบเบอร์แบบสีน้ำละค่ะจะมีอันใหญ่แล้วก็อันเล็กค่ะส่วนอีก3อันเวลาลงสีมันจะได้เอฟเฟกต์ที่ขอบคมขึ้นมาหน่อยก็มีอันนึงที่มันลงได้ทั้งคมทั้งเบอร์นะคะเป็นขนหมาป่าส่วนอีก2อันสำหรับตัดเส้นจริงๆจังๆค่ะและอันนี้ก็คือผ้าเอาไว้สำหรับซับผู้กันนะคะเวลาล้างผู้กันล้างผู้กันเนี่ยแล้วก็จะมาล้างในแก้วน้ำเปล่าแก้วใหญ่อันนี้แล้วก็มันจะมีขวดแบนอันนี้นะคะที่เห็นขวดแบนเนี่ยเราจะใช้พร้อมกับตัวของหลอดดูดน้ำนะคะก็คืออันนี้เอาไว้สำหรับผสมสีเฉยๆอะค่ะเราจะไม่เอากันมาจุ่มในขวดแบนอันนี้เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้น้ำที่เราล้างกันเนี่ยมันไม่ปนกับสีที่เราจะจุ่มเพื่อลงบนผ้านะคะสีที่เราลงมันจะได้ไม่กลายเป็นสีเทาๆเพราะว่าสีทุกอย่างมันปนกันนะคะแล้วที่ขาดไม่ได้เลยก็คือทิชชู่ขาวๆอันนี้นะคะเอาไว้แก้งานเวลาเราเผลอลงสีเลอะออกมาหรือว่าลงสีมากเกินไปนะคะแล้วก็สามารถซับลงบนกระดาษได้เลยเอฟเฟกต์มันก็จะเหมือนเรากดอันดูบนคอมพิวเตอร์อะค่ะเพราะว่าสีน้ำเวลามันยังไม่แห้งเนี่ยมันซับออกง่ายอยู่แล้วจะมีทิชชู่อีกแผ่นหนึ่งเอาไว้สำหรับเช็ดปากกาหมึกซึมโดยเฉพาะนะคะไม่อยากเอาไปล้างในน้ำเดียวกันกับน้ำล้างผู้กันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวสีหมึกบางทีมันกันน้ำค่ะมันไม่ออกเวลาเช็ดผ้าค่ะแล้วก็มาเริ่มต้นเตรียมภาพวาดของเราสำหรับลงสีน้ำก่อนเลยนะคะตอนแรกเนี่ยลินจะวาดด้วยดินสอกดที่เป็นไส้สีฟ้านะคะก็ก่อนลงสีน้ำเนี่ยเราก็จะเอามาตัดเส้นด้วยดินสอกดที่เป็นไส้สีดำค่ะไม่งั้นเส้นสีฟ้ามันจะหายเวลาลงน้ำไปบางทีจากนั้นเราก็มาลงกาวกั้นสีน้ำรอบๆตัวละครของเรานะคะอันนี้ก็จะมีลงบนหมวกแล้วก็ตัวเพนกวินค่ะแล้วก็ลงตรงเอฟเฟกต์ตัวขนฟูๆขาวๆข้างบนนะคะจากนั้นเราก็ใช้ผู้กันหัวใหญ่ที่สุดของเราลงสีพื้นอันนี้จะใช้เป็นสกายบลูลงไปให้เต็มพื้นที่นะคะรอให้สีแห้งสักหน่อยแล้วก็ลงซ้ำลงไปค่ะเพราะว่ากระดาษนี้มันไม่ใช่กระดาษเกรดอาร์ติสต์นะคะมันก็เลยสีมันจะดรอปตลอดเวลามันแห้งแล้วนะคะเมื่อเราใช้ของถูกแล้วก็ต้องใช้แรงงานเข้าแลกค่ะเพื่อให้สีมันดูสดขึ้นกว่าเดิมอีกนิดนึงแต่มันก็ได้แค่เท่านี้แหละค่ะแล้วก็เน้นย้ำเงาข้างล่างหน่อยให้มันเป็นสีน้ำเงินค่ะจะได้ดูเป็นการไล่สีค่ะพอลงสีพื้นเสร็จแล้วแล้วก็ใช้ยางลบกาวกั้นสีน้ำเนี่ยค่ะลบอันที่เราลงไปก่อนหน้านี้นะคะขอเตือนว่าเราควรจะรอให้สีแห้งทั้งกระดาษก่อนนะคะก็คือพอลงเสร็จแล้วก็ไปทำอะไรก็ได้กินข้าวเต้นอาราบิกบาแล้วเราค่อยกลับมาลบกาวกั้นสีน้ำนะคะถ้าเราเผลอลบบนกระดาษที่ยังไม่แห้งดีอะค่ะกระดาษก็จะเปื่อยหลุดออกมาพร้อมกับยางลบของเราที่ถูกลงไปทำให้ภาพของเราเสียหายนะคะก็ควรจะระวังกันให้ทั่วหน้าค่ะต่อจากนั้นแล้วก็จะมาลงสีตัวละครนะคะก่อนอื่นเลยเราก็จะมาลงสีโทนสีของภาพนี้คร่าวๆนะคะอย่างภาพนี้เราเป็นสีฟ้าข้างหลังใช่ไหมคะตัวละครแล้วก็ไม่อยากให้มันกลืนไปกับภาพข้างหลังมากเกินไปเราก็เลยจะลงเป็นสีม่วงนะคะแล้วก็มีผสมสีฟ้านิดนึงที่ออกน้ำเงินหน่อยๆเพื่อจะได้ดูว่าเป็นภาพที่กลมกลืนไปกับพื้นหลังแต่ก็มีความโดดเด่นป๊อปขึ้นมาเพราะว่าถ้าเราลงเป็นแค่สีม่วงเลยเนี่ยมันจะดูไม่เป็นภาพเดียวกันกับพื้นหลังนะคะแล้วก็แต้มสีเหลืองตรงส่วนที่น่าจะเป็นแสงจากข้างบนลงมาค่ะสำหรับลินเนี่ยสีเหลืองก็เหมือนกับเกลือนะคะเวลาจะกินอาหารก็คือต้องมีความเค็มนิดนึงห้ามเค็มเกินไปหรือว่าไม่มีเลยก็ไม่ดีก็เลยต้องแต้มนิดเดียวนะคะให้มันมีไฮไลท์ขึ้นมาในภาพค่ะและเพื่อให้เกิดความกลมกลืนระหว่างสีเหลืองกับตัวโทนสีที่เราลงไปแล้วก็จะแต้มสีแดงลงไปนิดนึงค่ะให้มันแบบมีเอฟเฟกต์ของความฟุ้งของแสงจากนั้นแล้วก็ไปลงสีตาของพิวพับกับฮิการิจังนะคะเว
เวลาลงสีตาเนี่ยก็จะระวังแล้วก็เว้นสีขาวเอาไว้เวลาลงผู้กันนะคะเราจะไม่ใช้กาวกั้นสีน้ำในตรงนี้เพราะว่าเราจะใช้ผู้กันเล็กที่เราควบคุมง่ายในการลงอยู่แล้วค่ะเวลาเว้นสีขาวเอาไว้แบบนี้มันก็จะได้เอฟเฟกต์ของแววตาที่สดใสแบบอนิเมะแบบนี้ค่ะจากนี้ไปก็จะเป็นการลงสีที่แท้จริงของวัตถุนะคะอย่างตัวเพียวพับเองเนี่ยก็จะเป็นสีน้ำเงินกับฟ้านะคะแล้วก็สีเสื้อของฮิคาริกับสีหมวกที่แท้จริงแล้วก็ลงทับลงไปค่ะทีนี้เราก็รอสีแห้งนะคะเพื่อที่จะดูว่าสีมันดรอปไปแค่ไหนแล้วก็มาลงย้ำให้สีที่เราลงไปมันชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะจริงๆถ้าใช้กระดาษเกรดอาร์ติสเนี่ยมันไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องลงย้ำแบบนี้แต่ก็อย่างที่เคยบอกไปก็คือว่าเมื่อเราเอาของถูกเราก็ต้องใช้แรงงานเข้าแลกเปลี่ยนค่ะไม่มีตังก็ต้องลงแรงค่ะรอสีที่ลงซ้ำไปแห้งอีกครั้งค่ะจากนั้นเราจะมาเริ่มตัดเส้นด้วย G Pen นะคะอันนี้เราใช้สีบลูเบอร์รี่มาตัดเส้นก่อนค่ะแล้วก็ใช้หมึกซึมสีดำมาตัดเส้นในส่วนที่เป็นเงาแล้วก็ออกดำๆนะคะจากนั้นเราก็หยิบโปสเตอร์สีขาวมาทำการแก้ในส่วนของภาพที่เราไม่พอใจนะคะแล้วจากนั้นเราก็ลงสีเงาซ้ำอีกครั้งค่ะเพราะว่าสีมันดรอปไปเยอะอีกแล้วก็ของถูกมีดีบ้างแต่ว่ามีข้อเสียด้วยเหมือนกันค่ะตามนั้นอยากได้งานเร็วแนะนำทุกคนซื้ออาเช่มาใช้ค่ะดีที่สุดแล้ว แต่ว่าก็แพงด้วยแผ่นละ90 บาท yes ค่ะพอลงซ้ำเสร็จแล้วก็จะได้งานสีน้ำที่เป็นอันเสร็จสิ้นแบบนี้ค่ะปกติก็ไม่ค่อยพูดอะค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่คนบอกว่าพูดไม่ค่อยรู้เรื่องไม่แน่ใจว่าสอนไปแล้วคนจะเข้าใจไหมให้คะแนนความพึงพอใจ 1-5 ได้ในคอมเมนต์นะคะ5นี่คือดีที่สุดเข้าใจเป๊ะ1คือไม่เข้าใจเลยขอทำใหม่อีกครั้งได้ไหมแล้วมีส่วนอันไหนให้แก้ไขก็พิมพ์บอกไว้ได้นะคะวันนี้ก็จบกันแค่นี้ก่อนบ๊ายบายค่ะ